สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบดวงดาว โดยใช้ริบบิ้นฐาน4ลายนี้เป็นลายที่ทำไม่ยาก เราจะใช้ริบบิ้น2สีและมีฐานเป็นรูปดาว4แฉก ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีส้มพาสเทล 4 เส้น ยาว 44 เซนติเมตร สีชมพูเข้ม 4 เส้น ยาว 31 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ และกรรไกร เรามาเริ่มต้นด้วยการทำริบบิ้นฐาน 4 โดยการนำริบบิ้นสีส้มพาสเทลพับลงมา 10 เซนติเมตร เอาด้านสั้นไว้ด้านบน จับริบบิ้นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในเส้นที่ 1 แล้วคล้องเส้นที่ 3 แล้วดึงให้กระชับ นำเหรียญมาวาง แล้วจับริบบิ้นเส้นที่ 1 พับลงมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วสอดล็อกริบบิ้น พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นตามช่องทั้ง 4 เส้น พลิกกลับด้าน พับริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วพับไปด้านหลัง สอดริบบิ้นจากทางขวามาทางซ้าย แล้วดึงให้กระชับ แล้วพับไว้ ทำเหมือนกันทั้ง 4 เส้น นำริบบิ้นสีชมพูเข้มทั้ง 4 เส้น นำมาสอดใต้ริบบิ้นสีส้ม โดยสอดเข้าไป 3 เซนติเมตร แล้วพับไว้ จับริบบิ้นเรียงกันทั้ง 8 เส้น หมุนริบบิ้นให้ได้ 1 รอบครึ่ง จับริบบิ้นสีชมพูจับแบบนี้ แล้วสอดจากด้านบนลงด้านล่าง ดึงให้กระชับ ปล่อยริบบิ้นสีส้มออกไป เราจะทำสลับกันไปแบบนี้ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้น แล้วดึงให้กระชับ ตัดริบบิ้นสีชมพูกับสีส้ม ตัดออกไปโดยให้เหลือปลายไว้เล็กน้อย เพื่อง่ายต่อการสอด แล้วบีบมุมแหลมทั้ง 4 มุม จับริบบิ้นสีส้มทั้ง 4 เส้น หมุนให้ได้ 1 รอบ พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วสอดจากด้านบนลงมาด้านล่าง ดึงให้กระชับ ทำให้ครบทั้ง 4 เส้น พ
จับริบบิ้นสีชมพูพับมาด้านหน้าแล้วพับไปด้านหลังข้าม1ช่องสอดใต้เส้นสีส้มจับริบบิ้นสีชมพูไปคล้องที่ด้านหลังสีส้มแล้วดึงให้กระชับทำให้ครบทั้งหมด4เส้นจัดกลีบดอกให้เท่ากันแล้วใช้แหนบดึงกลีบสีส้มขึ้นมาจับริบบิ้นสีส้มพับมาด้านหน้าไปทางขวาแล้วพับไปด้านหลังสอดที่ช่องด้านหลังแล้วดึงให้เป็นมุมแหลมทำให้ครบทั้งหมด4เส้นวัดความกว้างประมาณ4เซนติเมตรจับริบบิ้นสีชมพูพับมาด้านหน้าไปทางซ้ายแล้วพับไปด้านหลังสอดที่ช่องสีส้มจัดมุมแหลมให้เท่ากับสีส้มทำให้ครบทั้งหมด4เส้นตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันพับริบบิ้นด้านขวาลงมาแล้วจับริบบิ้นด้านบนพับไปด้านหลังแล้วสอดจากด้านบนลงด้านล่างดึงให้กระชับทำเหมือนกันทั้ง4คู่แล้วดึงให้กระชับตัดริบบิ้นส่วนเกินออกเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบดวงดาวเป็นลายที่ทำไม่ยากมี2สีเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบได้เลยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ